คนอื่นจะมองเราเป็นตัวประหลาดแต่เราเป็นคู่สร้างคู่สมขนจมูกของคุณมีเสน่ห์จังเลยนะคะขนรักแร้ของคุณนี่ก็ดึงดูดสุดๆไปเลยนะครับเราใช้ประโยชน์จากขนรักแร้และขนจมูกเราต้องคู่โชคดีจริงๆขนรักแร้ฉันมีประโยชน์จริงๆคุณดูสิโต๊ะสะอาดมากเลยขนจมูกของผมเนี่ยเช็ดกระจกได้เงาวับเลยคุณแบบนี้เราก็ประหยัดเงินไปได้เยอะเลยนะสิใช่คุณขอบคุณที่ฟ้าประทานขนจมูกมาให้ผมฉันก็ขอบคุณที่ฟ้าประทานขนรักแร้มาให้ฉันคุณร้อนไหมคะเดี๋ยวฉันซับเหงื่อให้นะคุณหนาวไหมครับนี่เอานี้พันคอไว้นะร่างกายจะได้อบอุ่นความรักของเราทั้งคู่กำลังเป็นไปได้ดีแต่นึกไม่ถึงเลยว่าทิ้งหรอคุณทำแบบนี้ทำไมอะเนทก็ผมอยากใช้ชีวิตเหมือนคนปกติอะนิวทำไมอะเนทคุณยังบอกฉันอยู่เลยอะว่าคุณขอบคุณที่ฟ้าประทานขนจมูกมาให้คุณอะก็ผมไม่อยากมีขนจมูกแล้วอะผมอายคนอื่นเขาเราเลิกกันเถอะนิวเนทคุณพูดอะไรของคุณอะผมไม่อยากคบกับผู้หญิงที่มีขนรักแร้ยาวแบบนี้ด้วยชัดพอยังเนทไม่นะเนทฟื้นแล้วเหรอครับผมมาอยู่ที่นี่ได้ไงครับหมอมีพลเมืองดีพาคุณมาส่งนะครับโชคดีนะครับเนี่ยที่คุณทำตามคำแนะนำหมอไม่งั้นเนี่ยคุณคงไม่รอดอ่ะคุณปล่อยให้ขนจมูกยาวนานๆแบบเนี้ยมันไม่ดีนะครับผมรู้ครับคุณหมอแต่ถ้าผมตัดทิ้งอ่ะแฟนผมต้องเสียใจมากแน่ๆคุณต้องเลือกแล้วนะครับว่าจะให้แฟนคุณเสียใจเนี่ยหรือปล่อยให้รูจมูกตันแล้วเสียชีวิตหมอแนะนำว่ารีบตัดออกโดยเร็วที่สุดเลยจะดีกว่านะครับถึงผมจะรอดชีวิตแต่ว่าผมก็ยังรู้สึกผิดอยู่ดีครับถ้าผมย้อนเวลากลับไปได้ผมจะไม่ตัดขนจมูกแฟนของผมเขาจะได้ไม่ต้องเสียใจแบบนี้เนทนิวคุณมาที่นี่ได้ไงฉันรู้ความจริงหมดแล้วนะทำไมคุณไม่บอกฉันตรงๆล่ะถ้าผมยังคบกับคุณนะคนอื่นเขาจะมองว่าเราไม่เหมาะสมกันว่าผมไม่มีขนดกแบบคุณนะเราไม่เห็นจำเป็นต้องสนใจคำพูดคนอื่นเลยว่าแต่คุณมาโรงพยาบาลทำไมอ๋อหมอเป็นคนนัดมาเองครับหมอนัดมาเหรอครับใช่ค่ะฉันมีเรื่องที่ยังไม่ได้บอกคุณนะเรื่องอะไรคือฉันเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเป็นเพราะใช้ขนรักและเช็ดโต๊ะมันก็เลยสะสมเชื้อโรคค่ะสุดยอดจริงๆคู่สร้างคู่สมโรงพยาบาลเราแต่ว่าพวกคุณสองคนไม่ต้องกังวลไปนะครับเพราะหมอเนี่ยก็มีป่าไม่ซ่อนขนาดย่อมเหมือนกัน